กิจกรรม Be Alive Move Out Loud สัปดาห์ที่ 2 ที่ Skytrack ชั้น 4 True Digital Park ภายใต้คอนเซปต์ไม่ต้องเป็นยอดมนุษย์ก็ร่วมสนุกได้สัปดาห์แรกแบ่งเป็นรุ่นอายุ 16-29 ปี และ 30-49 ปี แต่ในสัปดาห์ที่ 2 ได้เพิ่มรุ่น 50 ปีขึ้นไปด้วย มีผู้เข้าร่วมทั้งพนักงานออฟฟิศและนักกีฬาให้ทุกคนได้ออกมาขยับร่างกายแบ่งเป็น 2 โซนหลักได้แก่ The Runการวิ่งบน Skytrack ระยะ 540 เมตรต่อรอบและ The Fit Challenge 5 ฐานทดสอบสมรรถภาพผู้เข้าแข่งขันจะต้องวิ่งสลับกับการทำภารกิจในแต่ละฐาน 5 รอบรวมระยะทางวิ่ง 2.7 กิโลเมตรก่อนตัดสินผู้ชนะจากคะแนนรวมดร.จิรพงศ์พิพัฒนพิวงศ์ประธานผู้อำนวยการผู้บริหาร True Digital Park กล่าวว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นเหมือนสนามเด็กเล่นของผู้ใหญ่ที่สามารถสนุกกับการออกกำลังกายแบบสปอร์ตเทนเมนต์ได้